วันนี้เราจะมาซ่อมที่จับมือถือของ ronin-sc นะครับเพราะว่ามันหักง่ายมากๆเลยแต่ก็ซ่อมไม่ยากนะครับไปชมกันเลยครับผมสวัสดีครับพบกับ PJS On นะท่านเข้ามาชมเป็นครั้งแรกยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมพงษ์ธนรัตน์พงษ์คณะเจริญchannelของเราทำรีวิวสินค้าและเทคนิค DIY กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวและเทคนิค DIY ล่าสุดจาก PJS On ของเรานะครับผม ronin-sc นะครับก็จะมีที่จับมือถือแถมมาด้วยนะครับซึ่งตัวที่จับมือถือเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะหักหลุดออกจากตัวเบ้าง่ายมากนะครับวันนี้เราจะมาซ่อมที่จับมือถือตัวนี้นะครับโดยที่ใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับก็ก่อนอื่นผมขอแจ้งอุปกรณ์ที่ใช้ก่อนนะครับก็อย่างแรกนะครับก็เป็นชุดไขควงนะครับเอาชุดไขควงที่มันมีหัวเยอะๆนะครับเดี๋ยวลองเทียบดูกับหัวของเจ้าที่จับมือถือของ ronin-sc ตัวนี้นะครับด้านในนะครับที่มันแตกออกมานะครับเราลองหาหัวที่ขันได้นะครับขันออกมาหลังจากนั้นนะครับเราเอาเจ้าน็อตตัวนี้นะครับไปที่ร้านที่ขายน็อตนะครับแล้วก็ตามหานะครับตัวน็อตที่เป็นเกลียวแบบเดียวกันนะครับแต่ว่าหัวเนี่ยใหญ่กว่านะครับแล้วก็แนะนำให้ซื้อเป็นตัวแหวนนะครับแหวนที่ขยายหัวเนี่ยมาอีกอันหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนตามคลิปนี้ได้เลยนะครับโดยอธิบายคร่าวๆนะครับเราจะทำการเอาน็อตที่เราซื้อมาใหม่นะครับครอบไปบนเจ้าตัวเบ้าที่มันหักนะครับแล้วก็ยึดเข้าไปกับตัวหลังนะครับหลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับก็ลองทำตามคลิปดูนะครับไปชมกันเลยครับผม
ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการซ่อมเจ้า ronin-sc ตัวจับมือถือตัวนี้นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับตัวผมเองเนี่ยพอดีว่ามีไอตัวน็อตตัวเนี้ยแล้วก็แหวนนะครับมีอยู่แล้วนะฮะลองหาดูไปหาตามร้านพวกไทยวัสดุหรืออะไรพวกนี้นะครับที่มีน็อตนะครับเอาตัวเนี้ยนะครับไปเทียบที่ร้านนะครับแล้วก็ซื้อแหวนมาด้วยนะงบประมาณไม่น่าจะเกิน100 บาทนะครับตัวนี้ก็ถ้าซื้อใหม่เนี่ย1,000 กว่าบาททำตามวิธีนี้ก็ประหยัดเงินไปได้เป็นพันเลยนะครับผมโอเควันนี้ก็มาแนะนำวิธีการ DIY กันเพียงเท่านี้นะครับและเช่นเคยถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ล่าสุดจาก PJS On ของเรานะครับวันนี้ผมพงษ์ ธนรัตน์ พงษ์ คณะเจริญลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขของทุกท่านนะครับสวัสดีครับ